นาวาสูตรที่8วงเล็บเปิด325วงเล็บปิดก็บุรุษพึงรู้แจ้งธรรมจากบุคคลใดพึงบูชาบุคคลนั้นเหมือนเทวดาบูชาพระอินทร์ฉะนั้นบุคคลนั้นเป็นพหูสูตรผู้อันเตวาสิกบูชาแล้วมีจิตเลื่อมใสอันเตวาสิกนั้นย่อมชี้แจงธรรมให้แจ่มแจ้งบุรุษผู้มีปัญญาไม่ประมาทคบบุคคลผู้เป็นพหูสูตรเช่นนั้นกระทำธรรมนั้นให้มีประโยชน์ใคร่ครวญแล้วปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมย่อมเป็นผู้รู้แจ่มแจ้งแสดงธรรมแก่ผู้อื่นและเป็นผู้ละเอียดอันเตวาสิกซ่องเสพอาจารย์ผู้ประกอบด้วยธรรมน้อยเป็นคนเขลาผู้ยังไม่บรรลุประโยชน์และกฤษยาไม่ยังทำให้แจ่มแจ้งในศาสนานี้เทียวอย่างข้ามความสงสัยไม่ได้ย่อมเข้าถึงความตายบุคคลไม่ยังทำให้แจ่มแจ้งแล้วไม่ใคร่ครวญเนื้อความในสำนักแห่งบุคคลผู้เป็นพหูสูตรทั้งหลายไม่รู้ด้วยตนเองยังข้ามความสงสัยไม่ได้จะสามารถให้ผู้อื่นเพ่งพินิจได้อย่างไรเหมือนคนข้ามแม่น้ำที่มีน้ำมากมีกระแสไหลเชี่ยวถูกน้ำพัดลอยไปตามกระแสน้ำจะสามารถช่วยให้ผู้อื่นข้ามได้อย่างไรฉะนั้นผู้ใดขึ้นสู่เรือที่มั่นคงมีพายุและถ่อพร้อมมูลผู้นั้นรู้อุบายในเรือนั้นเป็นผู้ฉลาดมีสติพึงช่วยผู้อื่นแม้จำนวนมากในเรือนั้นให้ข้ามได้แม้ฉันนั้นผู้ใดไปด้วยมรรคญาณทั้งสี่อบรมตนแล้วเป็นพหูสูตรไม่มีความหวั่นไหวเป็นธรรมดาผู้นั้นแลรู้ชัดอยู่พึงยังผู้อื่นผู้ตั้งใจสดับและสมบูรณ์ด้วยธรรมอันเป็นอุปนิสัยให้เพ่งพินิจได้ฉันนั้นเพราะฉะนั้นแลบุคคลควรคบสัพพบุรุษผู้มีปัญญาเป็นพหูสูตรบุคคลผู้คบบุคคลเช่นนั้นรู้ชัดเนื้อความแล้วปฏิบัติอยู่รู้แจ้งธรรมแล้วพึงได้ความสุขจบนาวาสูตรที่